กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SN ภาคไปเรื่อยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะมิชิมิยะกับตัวฉันพวกเรามาเป็นเพื่อนกันได้ไหมเพื่อนกันเหรอล้อเล่นหรือเปล่านายแกล้งเธอตั้งแต่เด็กเลยนะนี่คือเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเรานะฮะเย้ยรู้ไหมถ้าเธอเข้ากับคนอื่นไม่ได้ทุกคนจะคิดว่าเธอน่ารำคาญล้อเล่นหรือเปล่านางที่ได้รับเสียงชื่นชมจากทุกคนที่ตัว ได้ดู ฉันมันเลวฉันไม่น่าอยู่บนโลกนี้ด้วยซ้ำไปเตรียมสัมผัสความรักที่ดังชัดอย่างน้อยฉันก็ไม่อยากเห็นเธอร้องให้อีกที่มีความหมายมากกว่าคำพูดความรักที่ต้องการความเข้าใจแล้วเจอกันใช่เปล่าวะวันนี้เธอผูกผมหางม้าเหรอเยอะทำหน้าแปลกจังต้องรีบไปแล้วรักที่อยากบอกเอ้ยนิชิมิยะดวงจันทร์เหรอเอาจริงดิโชยะเป็นเพื่อนกับคนอย่างฉันนะขอโทษนะสำหรับเรื่องสมัยประถมนายเรียนภาษามือด้วยเหรอนายนี่เจ๋งจริงๆเลยนะฉันจะไม่กลัวจนกว่าจะได้ลองเล่นขอบคุณนะอิชิดะมันช่างเป็นคำที่เรียบง่ายแท้ๆแต่ว่าฉันดันบื้อไม่เข้าใจที่เธอพูดว่าแต่นิชิมิยะคือฉันโชโกความรักของเธอจะส่งถึงใจเขานิชิมิยะฉันอยากช่วยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไป A Silent Voice รักไร้เสียงบางความรักสัมผัสได้ชัดกว่าคำพูด23 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์